สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C Play นะครับผมกลับมาวันนี้เราอยู่ในเกม TGA นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับตัวละครตัวใช้คำว่าขี้หมาได้ไหมขี้เปียกคือแบบจะโกงไปไหนนะครับกับตัวละครกริชิมะโทกะนะเจ้าหญิงเดือนมิถุนายนนะครับผมเป็นตัวละครใหม่ของอันเทคุที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าเจอหน้าโดดใส่มีอยู่จริงครับกับตัวละครนี้ คือตัวละครมันเก่งเวอร์แบบเวอร์มากครับรวมกับอันเดคูเดิมที่เก่งอยู่แล้วเนาะเดิมคือเก่งอยู่แล้วนะครับคือเจอ CCG ถ้าได้เปิดก่อนก็ชนะ CCG ได้อยู่นะครับแต่พอมีโทกาเนี่ยกลายเป็นว่าจากที่ผมเจอมาเนาะคือไอดีวิลเลียมเนี่ยพลังเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเจอคนที่เขาปั้นอันเทเฉพาะสายมันแน่นๆเนี่ยแล้วมีโทกะใหม่เนี่ยโอกาสที่ไอดีวิลเลียมจะแพ้ก็มีสูงเหมือนกันนะครับมีในระดับหนึ่งเรียกว่ามีในระดับหนึ่งเลยนะครับจากเดิมที่แทบไม่มีโอกาสเลย คือตัวมันเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเก่งเกินมนุษย์มนาเก่งเกินตัวละครที่มีในเกมนะครับคือถ้าเทียบกันกับคานิกิเนี่ยผมว่าได้นะในระดับเดียวกันตอนที่เปิดตัวเลยคือแบบพังเมตาได้เลยนะครับก็คือตัวมันค่อนข้างที่จะโอเวอร์พาวเวอร์มากนะครับโอพีสุดนี่ยังไม่รวมเคสที่ว่าใช้อากิระเป็นซับพอร์ตเนาะคือตอนนี้เรายังไม่ได้อากิระนะครับแต่ว่าเท่าที่อ่านสกิลเนี่ยทีมก็น่าจะเก่งขึ้นเพราะว่าอากิระเนี่ยมีทั้งเพิ่มสแตทให้ฝั่งเราแล้วก็ลดสแตทฝั่งตรงข้ามเนาะกลายเป็นว่ามันน่าจะต้องแรงขึ้นในระดับหนึ่งนะครับน่าจะแรงขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็อากิระเนี่ยมีในเรื่องของการเล่นกับเลเวลสกิลด้วยแล้วก็เรามีฮินามิเนาะที่จะอัพแรงให้เพื่อนได้นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างตึงนะครับอันเดตอนนี้ค่อนข้างตึงอนาคตเนี่ยไม่ใช่อนาคตผมว่าปัจจุบันเนี่ยเล่นทีม5โทกะก็น่าจะทำได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนาะเรามาดูตัวละครอันเทที่คิดว่าเราจะเล่นในทีม5เดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์เนาะผมว่าผมจะทำคอนเทนต์ก็คือ5โทกะก็คือ5โทกะเนี่ยนะครับเนี่ยน่าจะเล่นด้วยกันได้นะครับผมเนาะใครไม่มีตัวใดตัวหนึ่งก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับหรืออันนี้ก็ไม่น่าอันนี้มันเก่าแล้วนะ2ตัวนี้มันเก่าแล้วไม่แนะนำนะครับแต่ว่า4ตัว5ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเล่นได้ด้วยกันได้แล้วก็น่าจะเก่งมากด้วยนะครับสำหรับ5ตัวโทกะเนาะก็มาเรามาเริ่มกันที่ลูกบอลก่อนเลยนะครับผมลูกบอลเนี่ยมันบอกว่าหลังจากที่ตัวละครของเรานะครับใช้ทักษะที่ไม่ใช่งานตัวละครแล้ว1 HP และ HP เพนเลตก็คือจะสังเกตว่าภาษาไทยแปลมั่วอีกแล้วนะครับผมเนาะจากที่ผมเคยไปดูในทำสปอยเนาะก็คือถ้าใช้ตัวละครที่น่าจะไม่ใช้คลีปสกิลนะครับผมคือมันแปลค่อนข้างมั่วนะครับก็มีในเรื่องของการแปะสนามปราบปรามนะครับแล้วก็มีเมื่อสนามปราบปรามหายเนี่ยก็จะมีการฮีลให้เพื่อนนะครับนี่เนาะก็มีการฟื้นฟู HP นะครับ35%ของพลังชีวิตเลยซึ่งเยอะมากนะครับก็ประมาณนี้เนาะมีเพิ่มเจาะเกาะมีเพิ่ม HP นะครับแล้วก็มีการฮีลเลือดเนาะสำหรับลูกบอลนะครับต่อมานะครับสกิลกดการ์ดเนาะก็คือทำให้ตัวละครนะครับทั้งหมดเนาะเข้าสู่สนามปราบปรามขั้นยอดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะสร้างการโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด325%โดยใช้เป็นการโจมตีถล่มนะครับซึ่งปราบปรามก็แอคแท็กนะครับของพันธมิตรทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้น 50%พันธมิตรที่มีแอคแท็กเริ่มต้นสูงที่สุดนะครับจะได้รับเพิ่มเติมอีก 6% นะครับผมเพราะฉะนั้นเน้นๆพลังโจมตีเน้นแอคแท็กของศัตรูนะครับทั้งหมดจะลดลง 20%เนาะแล้วความเสียหายที่ได้รับเนี่ยกับความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยลดลงอีก 20%นะครับหมายความว่าโทกะใครเปิดก่อนก็คือจะได้เปรียบเนาะซึ่งจากที่สังเกตมาเนี่ยคนที่พลังน้อยโทกะจะได้เปิดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตายยากเนาะแล้วก็อีกฝ่ายทำดาเมจเบาลงนะครับเนาะสำหรับสนามปราบปรามต่อมาการโจมตีถล่มนะครับก็ความเสียหายของสกิลนี้เพิ่มขึ้น 30% ทุกๆ 6% ที่พลังโจมตีของเราเนี่ยสูงกว่าอีกฝ่ายนะครับผมก็คือโทกะเนี่ยจริงๆแล้วควรเล่นพลังโจมตี12ช่องเนาะสำหรับรูนสำหรับอาร์ซิเซลนะครับค่าสัมประสิทธิ์สกิลจะเพิ่มขึ้น 5% นะครับสูงสุดที่ 30%เนาะก็คือนั่นแหละที่เรามากกว่าเนาะแล้วก็จะลาเวลโลของเป้าหมายนะครับผมก็คือตีไม่สนโลนั่นเองนะครับก็เรามาดูเซลล์ที่เราใช้กันเนาะเนี่ยเซลล์เราใช้พยายามเน้นโจมตีได้มากที่สุดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเอากันวีคมาใส่นะครับเพราะว่าตัวละครโทกะมันโดนวีคไม่ได้เนาะแล้วก็ไม่มีการวีคจากทีมด้วยนะครับเราต้องรอตัวของอากิระมานะครับถ้าอากิระมาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีได้เลยซึ่งเรามีของรอแล้วเนาะซึ่งของกันวีคเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่กับตัวของอ่านิชิกิ
นะครับในตัวที่เป็นโจมตี12แถวเนาะเนี่ยอยู่กับมิชิกินะครับเราจะย้ายมาใส่ได้แต่ว่าตอนนี้เราใส่กันวีไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันชอบโดนเพ่งเล็งนะครับถ้าโดนเพ่งเล็งเนาะเราก็ต้องเพย์เซฟไว้เนาะแต่ว่าการที่ใส่โจมตี9แถวนี้ก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็มีเลือดอีก4แถวนะครับต่อมาเราดูระดับดาวกันขออภัยดูแพสซีฟก่อนเนาะดูแพสซีฟก่อนแพสซีฟ0ดาวเลยนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับมันทำมิตรอันเทคุทั้งหมดเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนทางยุทธวิธีนะครับผมจากนั้นเนี่ยตัวของโทกะนะครับจะทำการไล่สกิลแอคทีฟนะครับเลเวล2ทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อสนามปราบปรามจบลงนะครับจะทำการดูดพลังงานเนาะใช้การ์ดพลังงานทิ้งนะครับทันทีเลยนะก็คือมีการล้างมือนั่นแหละนะครับมีการล้างมือคือตัวละครหลังๆเนี้ยมีการล้างมือจากการ์ดพลังงานทิ้งหมดเลยแทบจะหมดแล้วยกเว้นไม่มีองค์กรแล้วก็ RO เนาะ RO ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีองค์กรแล้วก็พันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับจากทักษะนะครับเพิ่มขึ้น 15% เป็นเวลา1เทิร์นเนาะก็เอาง่ายๆคือมาถึงก็บัฟเพื่อนเนาะกับส่วนทางวิธีก็คือหลังจากลงมือนะครับ Attack และ HP สูงสุดของตัวละครเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5% นะครับสูงสุด4สแต็กเนาะแล้วก็จะมีการบันทึกดาเมจเนาะซึ่งอันนี้เรามันแปลมั่วนะครับถ้าจะดูให้แปลให้ถูกต้องก็แนะนำว่าเดี๋ยวไปดูคลิป Just Spoil เนาะเดี๋ยวผมจะแปะไว้บนขวานะครับผมซึ่งคลิปนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลตรงกว่านะครับผมแปลไทยมันจะแปลงงๆนะครับเดี๋ยวว่าแต่คุณผู้ชมงงครับผมเองก็งงครับว่ามันแปลอะไรของมันเหมือนกับว่าพอมันเอามาลงเกมแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเทคเนาะทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยเลยมันแปลค่อนข้างที่จะมั่วซงนะครับแล้วนั่นแหละพูดง่ายๆคือมีการบันทึกดาเมจเนาะแล้วก็จะมีการทำดาเมจเพิ่มเติมของดาเมจที่บันทึกไว้สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะอันแรกก็คืออันแรกเน้นการเคลียร์การ์ดพลังงานแล้วก็สะสมดาเมจนะประมาณนี้ต่อมานะครับแพสซีฟ1ดาวนะครับผมเบสสแตทนะครับของตัวละครอันเทคุนะครับเพิ่ม 24% นะครับสำหรับพันธมิตรอันเทคุแต่ละตัวบนสนามนะครับความสามารถด้านการโจมตีนะครับของตัวโทกะเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 8% นะก็คือสูงสุด4ตัวเนาะก็ 32% แล้วก็ได้เบสสแตทอีก 24% นะครับผมแล้วก็เมื่อตัวละครของเราตัวใดตัวหนึ่งนะครับได้รับความเสียหายจากทักษะก็คือจาก Active Skill เนาะเกิน 30% ของ Max HP นะครับถ้าตัวของโทกะเนี่ยมีสนามปราบปรามเนาะตัวละครนั้นเนี่ยจะสุ่มเรียกใช้1เอฟเฟกต์นะครับก็คือสุ่ม1อันจากเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะ1เลยลบดีบัฟแล้วก็เอฟเฟกต์วีคทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้รับภูมิคุ้มกันต่อผลพวกนี้เนี่ยเป็นเวลา1เทิร์นนะครับ2ฟื้นฟู HP เท่ากับ 15% ของความเสียหายที่ได้รับนะครับโดยจะไม่ได้รับผลกระทบจากอัตราการฟื้นตัวเนาะ3นะครับลด Attack ของผู้โจมตีลง 10% เป็นเวลา1เทิร์นสูงสุดได้2สแต็กแล้วก็4ก็คือไล่สกิลใช้งานระดับ1เพื่อตอบโต้ทันทีนะครับก็ประมาณนี้เนาะมี3อัน4อันแต่คืออันนี้จะไม่ผิดมันเป็นคนละอันกันนะครับมันเป็นคนละอันเนาะก็ประมาณนี้สำหรับโทกะก็คือเพิ่มสแตทเยอะมากนะครับแล้วก็พลังโจมตีของโทกะนี่ก็เพิ่มเยอะเหมือนกันแล้วก็มีสุ่มการแจกบัฟให้เพื่อนเนาะแต่สังเกตไหมว่าถ้าคุณมีสนามปราบปรามหมายความว่าโทกะบังคับว่าควรกดการ์ดโทกะเทิร์นละ1ใบเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นการ์ดเล่นโทกะเนาะก็พยายามเผื่อการ์ดไว้ในเทิร์นถัดไปด้วยนะครับเพราะถ้าโทกะไม่ออกก็คือน่าจะแห้งอยู่นะครับแต่ถ้าโทกะออกก็คือทีมน่าจะเก่งมากๆนะครับต่อมาเอฟเฟกต์3ดาวนะครับผมเมื่อเทิร์นของเราเริ่มต้นนะครับหรือหลังจากที่ตัวละครใดตัวหนึ่งนะครับของเราทำแสดงคุณจะได้รับน่าจะหมายถึงว่าน่าจะมีการ acting เนาะภาษาอังกฤษคือ action นะก็คือมีการกระทำใดหนึ่งนะอาจจะ active หรือ passive เนาะตัวละครโทกะเนี่ยจะได้รับ1การปลุกนะครับสูงสุด4สแต็กเมื่อเทิร์นของเราสิ้นสุดลงนะครับสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับโดยเป็นการโจมตีถล่มเนาะเท่ากับ 150% ของ attack นะครับจากนั้นการปลุกนะครับจะลดลบความปลุกคืออะไรนะครับผมความเสียหายที่ทำโดยพันธมิตรนะครับจะเพิ่มขึ้น 6% เนาะและเอฟเฟกต์นี้จะถูกคูณ2กับตัวของโทกะนะครับความเสียหายของคุณเนี่ยจะติดคริติคอลเสมอนะของโทกะนั่นแหละติดคริติคอลเสมอนะครับเมื่อเอฟเฟกต์สิ้นสุดลงนะครับจะฮิลด้วย 15% ของพลัง HP สูงสุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็จะไม่ได้รับผลจากอัตราฟื้นฟูเนาะก็คือไม่โดนลดพวกที่มีลดการฮิลก็จะไม่โดนลดนะครับประมาณนี้ก็คือจากที่อ่านสกิลมาก็เห็นแล้วว่าตัวมันได้ทั้งลุกและทั้งรับในตัวเดียวเลยนะครับผมครบถ้วนแล้วก็โมเดลสวยแล้วก็แอนิเมชันดีอาร์ตดีทุกอย่างผมใช้คำว่าดีทุกอย่างนะครับผมส่วนแน่นอนครับการอัพดาวส่วนการปลดที่สำคัญเนาะก็อันนี้นะครับเพิ่มอันเทคุของเราเนาะเพิ่มอัตราบล็อก 5% อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือการหลุมดำนะครับการหลุมดำส่วนอันที่3ก็อันนี้เนาะ
อันเทคุของเราเนี่ยให้พี่ต่ำกว่า 30% เป็นครั้งแรกเนาะก็จะมีอัตราการดูดเลือดนะครับ 30% เพิ่มขึ้นประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับการปลดดาวที่สำคัญก็คือแน่นอนครับการหลุมดำตัวไหนมีการหลุมดำปลดการหลุมดำให้ได้ชีวิตจะดีขึ้นนะครับไปเราเสียเวลากันเยอะแล้วส่วนแท็กติกเราเลยไม่ดูแท็กติกเนาะแท็กติกเราก็ใส่เป็นของปกตินะครับเรามีลุงชิ้นเดียวเนาะเรารอรีลุงอันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้อันไหนมาใช้เนาะแล้วก็เราจะเริ่ม PVP กันนะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอบอทเยอะหรือเจอคนเยอะไหมนะก็ทีมที่เราใช้เป็นทีมนี้นะครับผมก็คือเราจะเอามาแทนฮิเดะเลยนะฮิเดะเราสามารถไปอยู่ทีมรองได้นะครับไม่ว่าจะเป็น RO CCG ไม่มีองค์กรนะครับผมอันเทเราก็ใช้เป็นทีมนี้นี่น่าจะฟูลที่สุดแล้วถ้าไม่นับตัวนี้นะเพราะว่ายังไม่ได้เทสอากิระเนาะแต่ถ้าไม่มีอากิระก็โทกะตัวนี้คือที่สุดแล้วนะครับส่วนพลังโจมตีก็ประมาณนี้เลยก็คือโทคาเนกินี่คือยังโจมตีแรงที่สุดอยู่นะครับผมส่วนตัวซับก็ประมาณนี้นะพลังแฝงไม้ตายใช้เป็นอันที่1เนาะเพราะเล่นอันเทนะครับไปเริ่มกันเลยโอเคเจอชิโดะนะครับไม่รู้ว่าเขาจะสู้ไหมหรือว่าเขาจะออกเนาะเขาน่าจะเล่น CCG หรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้เขาเล่น CCG เขาเล่นอันเทย้ายไม่เล่นอันเทแล้วนะครับผมเอาโบกมือเขาหน่อยโบกมือเขาหน่อยครับนี่เห็นไหมเปิดเทิร์นเขาเปิดเทิร์นก่อนนะเราพลังเยอะกว่าแต่เขาเปิดเทิร์นก่อนนะ2,700,000เลยนะเยอะมากนะครับถ้าเราเปิดกลับไป3,400,000นะครับก็เราจะมีโทกะ2ใบเนาะเรากดใบแรกไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าโทกะไม่ขึ้นเนี่ยแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะครับเนาะเราก็จะตีโทกะเขานะครับนี่เราเก็บโทกะไว้1ใบเสมอนะครับอย่าพยายามใช้หมดเนาะอย่าไปลุ้นเอาดาบหน้านะครับมันไม่คุ้มจริงๆนะครับนี่แล้วเราก็เล็งโทกะเข้าไปนะครับแล้วก็จะตีปับนี่วิธีการเล่นประมาณนี้นะครับผมเนาะถ้าโทกะเรากดหรือเริ่มเทิร์นโทกะมี3ใบเราใช้โทกะได้2ใบสมมติเรากดโทกะ2ใบแล้วมันมีใบที่4เพิ่มขึ้นมาเราก็ใช้โทกะได้3ใบโอเคไหมพยายามเลี้ยงการ์ดโทกะให้มีอยู่บนมือตลอดเวลานะครับผมอันนี้ผมเตือนเลยนะอันนี้เขาใช้เป็นฮินามิเนาะเขาอาจจะไม่มีโทกะ1 ปีเขาเดิมทีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะไม่ได้เล่นตัวของอันเทตั้งแต่แรกนะครับทีมมันเก่งมากนะครับอันเทคือทั้งอึดทั้งแรงเลยนะครับตอนนี้แล้วก็มาเข้าเทิร์นเราเหมือนเดิมครับฮินามิบัฟนะครับแล้วก็ใช้โทกะใบ1ก่อนเลยนะครับโอเคอันนี้ไม่ขึ้นเนาะแต่ว่าเราจะปิดสกอร์เขาได้หมดอยู่แล้วแล้วก็ไม่เป็นไรเราใช้โทกะทิ้งได้นะครับผมเนาะไอที่เทคนิคที่ผมบอกเนี่ยพยายามโฟกัสในตอนที่อีกฝ่ายตัวเหลือเยอะเนาะแต่นี้อีกฝ่ายตัวเหลือน้อยแล้วเนี่ยเราสามารถออลอินได้นะครับเพื่อทำดาเมจให้เยอะที่สุดเห็นไหมเราสามารถออลอินได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยอันนี้ฮินามิเขาน่าจะมีเซลล์เนาะมีการตายได้ครั้งหนึ่งนะครับ1 เทิร์นตัวโทกะเองเนี่ยต้องเล็งโทกะก่อนนะครับถ้าเจอเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราจะเล็งฮินามิเนาะแต่ตอนนี้ผมแนะนำให้เล็งโทกะก่อนเลยนะครับผมตัวมันแรงแล้วก็โกงเวอร์นะมีโอกาสโดนพลิกจากฝั่งของโทกะเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะพี่นามิพยายามกดทุกเทิร์นนะครับถ้าเป็นบัฟขั้น1เนาะแต่ว่าเมื่อกี้เราบัฟขั้น2นะครับแต่นี้เรากดขั้น1ไปเพื่อที่จะรวมการ์ดนะครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรนะครับตัดแอนิเมชันออกนี่โมเดลสวยมากนะครับโมเดลสวยมากสุดยอดเราก็ต้องไปกุ้มใจกันอีกทีนึงกับไฮเซมืดนะฮะไฮเซมืดก็ตามนั้นแหละครับคือไม่ใช่ว่าตัวเราฉากนั้นไอหาง3 แง่งมันไม่มีในแอนิเมะมันมีนะครับแต่แม่งโผล่มาแป๊บเดียวครับมันโผล่มาแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็ยังเอามาทำเรียกจะเชื่อโอเคเขายังไม่แรงเนาะเรายอมให้เขานะครับนี่เห็นไหมเราเจอกับชิโดะแล้วชิโดะก็คือคนที่เราสู้รอบนั่นเลยนะรอบชิงสำหรับโดนสูงสุดเนาะรอบเห็นไหมมันเก่งนะครับอันเทนี่มันเก่งมากนะครับเรายอมให้ทีหนึ่งนะถ้าเราเจอเขาทีหนึ่งเราจะไม่ยอมนะครับเพราะว่าเราอยากเล่นนะครับเราอยากตบคนอยากโดนคนตบแล้วก็อยากตบคนผมบอกเลยว่าถ้าเจออันเทนแน่ๆเนี่ยมีโอกาสที่วิลเลียมจะแพ้สูงในระดับหนึ่งเลยนะครับจากเดิมที่มันแทบไม่มีโอกาสเลยเนาะเพราะว่าโทกาใหม่มันแรงนะครับโทกาใหม่มันแรงมากแล้วโล่ก็ช่วยคุณไม่ได้ด้วยนะครับผมมันตีเข้าเนื้อเน้นนี่จะเจอ CCG นะครับผมเนี่ยอย่างโทกาเนี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเราสแปมได้เลยครับ2 ใบขั้นต่ำ3,800,000เปิดเทิร์นนี่ครับขึ้นอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบครับสแปม3 ใบไม่ต้องคิดเยอะครับนี่7,500,000
อันนี้คือ CCG อัปเกรดแล้วนะครับอันนี้คือเขาอัปเกรดความอึดมาแล้วนะยังยืนไม่ไหวเลยนะครับผมยืนไม่ไหวจริงๆครับของมันเนี่ยของมันแน่นจริงๆครับตอนนี้คืออันเทมันแรงมากครับแล้วเราก็อึดด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวมีทั้งในเรื่องของความอึดและความแรงเลยนะครับผมถ้าอากิระมาผมว่าน่าจะยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งเลยเนาะส่วนตัวแต่ว่ายังไม่ได้อย่างที่ผมบอกไปก็คือผมยังไม่ได้เทสจริงจังเพราะว่ายังไม่มีตัวของอากิระนะครับแต่ว่าถ้ามีเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทีมมันน่าจะฉีกกว่าตอนที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับผมตีเดี่ยวตีหมู่เนาะแต่ทำดาเมจตัวเดียว4,700,000คิดว่าไงอ่ะคิดว่ามันแรงไหมล่ะครับไม่ต้องคิดเยอะอะไรเลยเนี่ย4,700,000 4,800,000เดี๋ยวสู้อีกสักประมาณ2-3 คนแล้วกันนะ2-3 คนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีกระต่ายกันเนาะวันนี้กระต่ายก็4 เทิร์นแล้วนะครับเราจะอยากเจอคนเนาะถ้าเราจะเจอบอทเราจะกดออกนะครับโอเคเจอแร็กนาร็อกเราโบกมือให้เขาหน่อยเผื่อเขาจะไม่ออกนะครับเขาเล่นอันเทด้วยนะเราเหมือนเดิมเห็นไหมการ์ดขึ้น2 ใบเราใช้กำลังจะบอกใช้ใบเดียวแต่ถ้าต่อให้การ์ดขึ้นใบเดียวก็ต้องกดใช้นะครับเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเทิร์นแรกผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าโทกะมันไล่ฟรีแล้ว1 ครั้งนะครับจริงๆเทิร์นแรกก็ถ้าไม่อยากใช้ก็ได้นะแต่ว่าดาเมจมันก็หายนะครับเพราะว่าจริงๆโทกะเนี่ยมันเป็นดาเมจหลักเลยเนาะถ้าเทียบกันกับคาเนกิที่แบบตีเดี่ยวนะโทกะมันเป็นตัวตีหมู่ที่เป็นดาเมจหลักนะครับอันนี้เราขอไม่ยอมแพ้นะเสียใจขอโทษด้วยแต่ว่าคงยอมไม่ได้จริงๆนะครับเพราะเราอยากตีก็จะยอมให้เขาในตอนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่าใกล้แล้วนะครับผมอย่างเงี้ยเราเก็บไว้ได้นะครับผมแล้วก็คาเนกิไปเราตีเขาก่อนนะครับถ้าเขาไม่ออกเราจะยอมให้นี่เห็นไหมกวาดเลยนะครับผมกวาดสนามนี่เป็นไงแรงนะครับผมบอกก่อนว่าแรงนะครับถ้าไม่เก็บน้องก่อนนี่คือล่วงได้นะครับเจอหน้าเป็นโดดใส่ครับผมกล้าใช้คำนี้เลยเจอหน้าโดดใส่ครับโอกาสตัวนี้แล้วคิดสภาพว่าถ้ามันเล่นกันกับอันโทกะตัวอื่นอย่างโทกะปีใหม่เนาะมีเปิดเทิร์น2 รอบอย่างเงี้ยโอ้ยผมบอกเลยหวานเจี๊ยบน่าจะแรงนะครับน่าจะแรงในระดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้คนฮิตเล่นอันเทกันนะครับผมขอเจออีกสักตัวหนึ่งได้ไหมจะไปตีกระต่ายแล้วนะขอเจอคนอีกสักแบบคนละสู้กันอีกสักนิดหน่อยโอเคในครั้งนี้เขาน่าจะยอมให้เราเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะลองไม่ใช้โทกะดูเราจะลองไม่ใช้โทกะดูนะครับเราจะใช้คาเนกิแล้วก็โทกะแสง2,900,000ไป4 ล้านไปเมื่อกี้คือเราตีเขาไปแล้วเขาทิกโทกะเขาทิกเกอร์เนอะทำให้ไล่แพสซีฟซ้ำทำให้โดนของคาเนกิกระโดดใส่นะครับส่ง2 รอบแล้วนะนี่เราเองโทกะก่อนนะ1,000,000ครับเนี่ยเรียบร้อยสวยงามครับเนี่ยเบาเลยนะดาเมจเบาลงเยอะเลยนะครับไม่มีโทกะเนี่ยเรียบร้อยครับกวาดสนามเมื่อก่อนเราให้ความสำคัญฮินามิเนาะแต่ว่าตอนนี้เราให้ความสำคัญโทกะก่อนนะครับเล็งโทกะก่อนเท่าที่มีโอกาสนะครับส่วนใครเล่นไม่มีองค์กรเนาะผมใช้คำว่าถ้าของพอๆกันเนี่ยอันเทยังได้เปรียบกว่านะครับแต่ถ้าของไม่มีองค์กรนำเนี่ยไม่มีองค์กรยังคงสู้กับอันเทได้อยู่นะครับเนาะก็อย่างที่เรารู้กันก็คือเล็งนั่นแหละเล็งตัวของโทกะก่อนนะครับไม่มีองค์กรมันยังสู้ได้อยู่นะผมบอกก่อนยังสู้ได้อยู่ไม่ใช่แบบสู้ไม่ได้นะครับผมแต่แค่ว่ามันก็ตึงมือกว่าตอนก่อนหน้านี้เยอะมากๆนะครับส่วนอันนี้ตีกระต่ายเนาะเราก็ใช้เป็นตีนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับเรามาดูกันว่า4 เทิร์นจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมก็ขอภาวนาให้การ์ดขึ้นสวยๆนะครับไม่อยากอัดหลายรอบใช้ได้อยู่นะการขึ้นอย่างนี้โอเคอยู่นะเราก็ฮิเดะไปก่อน1 ใบนะครับแล้วก็คานิกิไปนะครับผมแล้วก็ฮิเดะไปนะครับแล้วก็โทกะเราใช้คานิกิเพราะว่าคานิกิมันตีวีคได้เนาะเห็นไหมค
านิกิมันตีวีคได้นะครับเราก็เลยเอามาปั๊มวีคเนาะอาจจะมีตัวที่ดีกว่าก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าเล่นอันเทคานิกิเนี่ยมันตีชนะทุกธาตุเนาะแล้วก็มันปั๊มวีคได้ง่ายนะครับผมก็เลยเอามาใช้ก็ตอนนี้ก็ฮิเดะนะครับโทกะนะครับนี้โทกะไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวเราเก็บไปใช้ใบหนึ่งเนาะแล้วก็คานิกิไปนะครับผมคานิกิจะอัพการ์ดไม่ว่าโอ้ไม่อัพขั้น3ด้วยผมพลาดนะผมต้องใช้ใบนี้นะความจริงนึกว่ามันจะอัพเป็นขั้น3เทิร์น3เหมือนเดิมนะครับก็ฮิเดะไปโทกะไปนะครับแล้วก็โทกะให้หมดเลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องงกโทกะไปใบสุดท้ายแล้วได้เนาะเราใช้คานิกิก็ได้นะครับดาเมจแรงมากนะครับจัดมากครับจัดจ้านสุดๆโอเคไม่ขึ้นเลยคานิกิไปให้หมดเรายังมีแพสซีฟจากโทกะอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแปะวีคให้ได้เยอะๆนะครับแล้วเราก็จะเล่นง่ายแพสซีฟโทกะยิงนี่ประมาณนี้เนาะก็ทีมนี้แหละก็ผมว่าน่าจะเวิร์กที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับการตีคะแนนเนาะแต่ว่าเมื่อกี้การ์ดโทกะเราไม่ขึ้นใบหลังๆเลยนะครับก็ดาเมจมันก็เลยน้อยหน่อยนะครับผมจริงๆถ้าการ์ดโทกะขึ้นเฟส4เนาะมันก็น่าจะ7-8 ล้านน่าจะ8 ล้านได้เลยนะครับผมสำหรับตีนี้เนาะนี่ก็คะแนนอยู่อันดับ1นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของโทกะนะถ้าให้คะแนนก็มีเท่าไหร่ก็ล้นครับผมกล้าพูดเลยมีเท่าไหร่ก็ล้นคือตัวมันเก่งครับตัวมันเวอร์ไปนะครับเรียกว่าถอดสมองเล่นนะถอดสมองเล่นเลยจริงๆไอ้นี่ก็ถอดสมองครับไอ้นี่ก็ถอดสมองครับไอ้นี่ก็ถอดสมองครับถอดสมองยกทีมครับคือตัวมันรวมแต่ตัวเก่งมันไม่ต้องคำนวณเผื่อการ์ดอะไรเลยของโทกะไม่แค่แบบเราคิดเสมอว่าเราต้องกดการ์ดทุกเทิร์นแค่นั้นเองครับนอกนั้นไม่มีปัญหาเลยเทียบกับทีมอื่นนี่คือต้องเล็งนะครับอย่างไม่มีองค์กรก็ยังต้องเลือกว่าจะเล็งตัวไหนเนาะจะเล็งตัวไหนจะใช้การ์ดใบไหนนะครับRO ก็ต้องเล็งต้องลุ้นนะครับว่าอายาโตะจะซ้ำโดนไหมนะครับCCG ก็ต้องลุ้นเหมือนกันการ์ดไฮเซขึ้นเยอะหรือเปล่าไฮเซจะล่วงไหมแต่คือแบบไอตี้นี้คือมีทั้งความอึดมีทั้งดาเมจแม่งครบถ้วนในตี้เดียวบ้าบอจัดเกมกลัวอันเทโดนกระทืบขนาดนั้นเลยเหรอเนอะมันกลัวอันเทโดนกระทืบขนาดนั้นเลยเหรอเลยออกตัวอย่างนี้มาเนี่ยถามจริงเกมคิดอะไรอยู่นะครับผมกล้าพูดเลยแบบต่อให้ไวอันเทผมก็กล้าพูดว่าแบบเกมก็เกินไปนะครับผมเกินไปตัวละครมันเกินไปมากๆแบบมากๆนะครับเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนของอากิระเนี่ยเดี๋ยวถ้าทางวิลเลียมเขาทำ3S แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวเนาะแล้วก็ตัวของโทกะฟูลทีมแล้วก็น่าจะทำในเร็วๆนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ